ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าศึกศรีกากีจะระอุขึ้นมาอีกรอบนะคะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีการออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านรองผบ.ตร.นะคะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินของเว็บพนัน BNK Master อันนี้คนละคดีกับคดีมินนี่นะคะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองบอกว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับทราบหมายเรียกนะตอนนี้ทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มองว่าการออกหมายเรียกของตำรวจเนี่ยทำโดยมิชอบหรือไม่ท่านผู้ชมคะคดีนี้สังคมสนใจเพราะมองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือการสกัดเก้าอี้ผบ.ตร.ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งตอนนี้ถือได้ว่าเป็นรองผบ.ตร.ที่มีอาวุโสอันดับที่1หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะเลขาธิการสภาเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่ะคุณวิรุธสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกครั้งที่มีเรื่องร้อนๆเกี่ยวกับตำรวจก็คงจะต้องรบกวนท่านวิรุธนะคะมาให้ข้อมูลกับเรามองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นข่าวตำรวจออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกอันนี้คือการทำหน้าที่โดยไม่ชอบคุณวิรุธมองยังไงคะก็ผมว่ามันก็เป็นกระบวนการปกตินะฮะปกติของการสอบสวนนะฮะที่ออกหมายเรียกนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ปกติแล้วทำไมมันวุ่นวายจังใช่ใช่ดิฉันคิดว่าสังคมคิดแบบนี้ค่ะว่ามันดูเหมือนไม่ปกติเพราะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนไปขอศาลออกหมายจับนายตำรวจและพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน BNK Master ศาลออกหมายจับตำรวจ3 คนพลเรือน1 คนแต่ไม่ออกหมายเรียกไม่ออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทนายความของบิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าศาลเห็นว่าพยานหลักฐานมันไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับบิ๊กโจ๊กให้ตำรวจไปออกหมายเรียกตรงนี้ค่ะในแง่ของข้อกฎหมายเดี๋ยวให้คุณวิรุธอธิบายหน่อยว่ามันเป็นยังไงคงไม่ได้เป็นอย่างที่ทนายเขาพูดหรอกนะครับว่าศาลบอกว่ามันไม่มีหลักฐานนะการไปขอศาลออกหมายจับใครนะหมายความว่าเป็นคดีที่มีโทษอัตราโทษจำคุกเกิน3 ปีขึ้นไปตามปวิยานะฮะก็สามารถไปออกหมายจับได้ขอศาลออกหมายจับได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกก่อนนะฮะแต่ถ้าคดีที่มีอัตราโทษจำคุกต่ำกว่า3 ปีลงมาเนี่ยก็ต้องออกหมายเรียกก่อนเช่นคดีหมิ่นประมาทนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่เล็กน้อยเนี่ยนะฮะออกหมายเรียก2 ครั้งไม่มาจึงไปเสนอศาลออกหมายจับการจะเสนอศาลออกหมายจับนั่นหมายความว่าคดีที่มีอัตราโทษที่เขาเรียกว่าสูงนะเกิน3 ปีขึ้นไปแล้วก็หรือเรียกแล้ว2 ครั้ง3 ครั้งไม่มาก็ถือว่ามีพฤติการน่าเชื่อว่าน่าจะหลบหนีก็จึงไปเป็นเหตุขอศาลออกหมายจับนะฮะอันนี้คือขั้นตอนตามปกติเลยแล้วเวลาศาลอนุมัติหมายจับนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาของพยานฐานการกระทำผิดที่จะไปชี้ว่าเขากระทำผิดหน้าศาลที่ออกหมายจับให้ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็ต้องมีการพิจารณาชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเลยครับถูกไหมฮะไม่ใช่ศาลก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาของความผิดพยานฐานดูแต่ว่าเข้าเกณฑ์ในการออกหมายจับไหมนะฮะเท่านั้นเองหรือศาลไม่ออกหมายจับให้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นไม่มีหลักฐานในการกระทำผิดเป็นคนละเรื่องกันครับอ๋อแล้วอย่างกรณีของ BNK Master ที่ตำรวจสน.เตาปูนไปขอศาลออกหมายจับทำไมศาลจึงออกหมายจับตำรวจ3 พลเรือน1แต่ไม่ออกหมายจับบิ๊กโจ๊กแต่คุณวิรุธมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานใช่แล้วทำไมหมายจับจึงออกมาต่างกันนะคะก็นั่นสิครับอันนี้ศาลต้องอธิบายต้องชี้แจงว่าทำไมล่ะตามข่าวนะฮะย้ำว่าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าศาลบอกเป็นข้าราชการผู้ใหญ่นะฮะไปออกหมายเรียกก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเหตุผลนี้ก็ไม่ถูกนะอันนี้คือตามข่าวที่เราเห็นใช่ถ้าเหตุผลอย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันไม่มีผู้ใหญ่ผู้น้อยหรอกครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่จะออกหมายจับหรือเปล่าถ้ามาอยู่ในเกณฑ์ก็ไปให้พนักงานสอบสวนเขาไปออกหมายเรียกค่ะกรณีการออกหมายเรียกเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนที่ยศน้อยกว่าคนที่เราจะออกหมายเรียกมีสิทธิ์ออกหมายเรียกได้ไหมคะได้ครับนะฮะร้อยตำรวจตรีเนี่ยตามกฎหมายนะร้อยตำรวจตรีออกหมายเรียกพลตำรวจเอกพลเอกได้หมดนะคืออย่างนี้เรื่องยศเนี่ยนะฮะที่เรามาปะปนกันเนี่ยไปบอกว่าอะไรถ้ายศต่ำจะไปสอบสวนคดีผู้มียศสูงกว่าไม่ได้ไม่มีนะฮะตามกฎหมายอาญาเนี่ยนะฮะตามกฎหมายที่มีโทษอาญาแล้วก็ประมวลกฎหมายวิธีของอาญาเนี่ยไม่ได้แยกเรื่องยศเรื่องอะไรทั้งแบบคนสอบคนถูกสอบทุกคนย่อมเสมอกันโดยกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะฮะขึ้นอยู่ว่าใครมีหน้าที่หรือเปล่าคนไม่มีหน้าที่ก็สอบไม่ได้คนมีหน้าที่ทยศน้อยแค่ไหนก็สอบได้เท่านั้นเองแต่ที่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยมันมีเรื่องวินัยตำรวจ
ซึ่งเขามีบทบัญญัติเรื่องวินัยคล้ายๆทหารอ่ะเขาไม่อยากให้คนมียศต่ำกว่าไปสอบทางวินัยผู้มียศสูงกว่าถ้าเรื่องวินัยนะความผิดทางวินัยดิฉันสรุปแบบนี้คือ กรณีการออกหมายเรียกไม่ว่าพนักงานสอบสวนจะยศอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะออกหมายเรียกบุคคลที่คิดว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดใช่แต่ถ้าเป็นการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยผู้ที่สอบจะต้องเป็นคนที่มียศเท่ากันหรือว่าสูงกว่าตรงเนี้ยต้องแยกกันอันนี้มันเป็นเรื่องอาญาดังนั้นกรณีข่าวที่ออกมาคือตำรวจสน.เตาปูนนะคะได้มอบหมายให้ตำรวจสน.ทุ่ง2 ห้องออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กเมื่อวานเอาหมายเรียกไปที่บ้านตรงแถวสโมสรตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกมารับหมายเรียกตัวของบิ๊กโจ๊กอยู่เชียงใหม่ท่านก็บอกว่าท่านยังไม่ทราบเลยว่าท่านโดนออกหมายเรียกอะไรยังไม่รับรู้แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยพนักงานสอบสวนเนี่ยทำเกินหน้าที่หรือเปล่าตรงเนี้ยคุณวิรุธมองว่ามองยังไงคะเขายังไม่เกี่ยวนะเขาคนมีหน้าที่รู้สึกว่าหน่วยงานที่ออกหมายเรียกคือสน.เตาปูนใช่ไหมฮะพนักงานสอบสวนและหัวหน้าพนักงานสวนเนี่ยนะฮะเขาออกหมายเรียกเพียงแต่ว่าการส่งหมายเรียกเนี่ยบุคคลผู้ถูกออกหมายเรียกที่เป็นผู้ต้องหาอยู่ในพื้นที่สน.ทุ่ง2 ห้องก็เลยต้องให้ตำรวจเวลาส่งเนี่ยเตาปูนเขาไม่ไปส่งเขาจะให้สน.ทุ่ง2 ห้องเนี่ยนะไปส่งเพราะอยู่ในพื้นที่ของเขาเป็นพื้นที่รับผิดชอบเขาดังนั้นแปลว่าตำรวจสน.ทุ่ง2 ห้องไม่ได้ทำเกินหน้าที่ก็ทำแค่เดินส่งหมายหรืออย่างกรณีที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่รับหมายเพราะผมอยู่ต่างจังหวัดอันนั้นได้ไหมคะก็ถ้าเขาไม่อยู่บ้านไม่มีใครรับนะไม่มีญาติพี่น้องอะไรที่อยู่ตามกฎหมายเนี่ยรับก็ใช้วิธีปิดหมายก็ได้มันจะได้รวดเร็วนี่เขากลับมาไม่ได้ปิดหมายใช่ไหมผมไม่ทราบปิดหรือเปล่านะไม่ได้ปิดหมายค่ะไม่ได้ปิดหมายกลับไปแล้วจะมาอีกแล้วเกิดไม่มีใครอยู่บ้านอีกอะก็ต้องมาใหม่ว่าไงมาใหม่เป็นคนที่5เหรอหรืออะไรมันก็ตลกนะคือตำรวจประเทศไทยเนี่ยเราไม่เข้มแข็งไม่รู้จักหน้าที่มีหน้าที่แล้วก็ทำไปต้องไปหวาดหวั่นอะไรกลัวเกรงอะไรมากมายหรืออาจจะกลัวเพราะว่าตัวของท่านรองผบ.ตร.เองก็เป็นนายตำรวจยศก็นี่ไงมาถึงวิบัติเนี่ยใช่ไหมฮะกฎหมายมันไม่เป็นกฎหมายประเด็นหนึ่งที่สังคมสงสัยนะคะก็คือณตอนนี้ข้อต่อสู้ของฝั่งบิ๊กโจ๊กและทนายความตามที่รายงานหน้าสื่อมวลชนทุกสำนักนะคะก็คือว่าทนายความของบิ๊กโจ๊กเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าสน.เตาปูนนะคะก็คือตำรวจพนักงานสอบสวนมีสิทธิ์ที่จะออกหมายเรียกหรือว่าออกหมายจับบิ๊กโจ๊กรวมไปถึงลูกน้องของบิ๊กโจ๊กในคดีฟอกเงินได้หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้คดีของมินนี่เนี่ยอยู่ในชั้นปปช.อย่างคดี BNK Master เนี่ยเป็นคดีที่แตกออกมาเหมือนมันซ้ำซ้อนกันตรงนี้ค่ะจริงๆพนักงานสอบสวนมีอำนาจที่จะออกหมายจับตรงนี้ไหมคะก็คนทำเขาก็เชื่อว่าเขามีอำนาจไม่มีทำโดยไม่มีอำนาจเดี๋ยวก็ถูกคดีสิเขาก็เชื่อว่าเขามีอำนาจนะถ้าหากว่าผู้ถูกกล่าวหาหรือกลุ่มทนายคิดว่าเขามีอำนาจก็ต่อสู้คดีไปหรือจะไปนำคดีไปสู่ศาลในชั้นนี้เลยก็ได้ก็ลองไปฟ้องดูสิเพราะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีข่าวว่าบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยนะคะได้มีการทำหนังสือขอให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยยุติการดำเนินเรื่องนี้เพราะมันจะไปซ้ำซ้อนกับการทำงานของปปช.ซึ่งรับสำนวนคดีคดีเว็บพนันเอาไว้แล้วในมิติข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวให้คุณวิรุธอธิบายหน่อยว่าจริงๆแล้วพนักงานสอบสวนสรุปมีอำนาจที่จะทำคดีเว็บพนัน BNK Master ไหมมันจะไปซ้ำซ้อนกับที่อยู่ในสำนวนปปช.ไหมเชิญค่ะคืออย่างนี้ความผิดเรื่องนี้ที่ออกหมายเรียกกันเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องความผิดฐานฟอกเงินค่ะนะฮะสมคบฟอกเงินเนี่ยเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะปปช.มีหน้าที่นะฮะพิจารณาไต่สวนนะฮะชี้มูลดำเนินคดีความผิดเจ้าพนักงานของรัฐต่อตำแหน่งหน้าที่แต่มาไปพันกับไอ้เรื่องนั้นนะฮะแต่เรื่องนี้มันความผิดฐานฟอกเงินก็เป็นหน้าที่ของตำรวจโดยตรงนะไม่เกี่ยวกับปปช.ไม่มีอำนาจในเรื่องกฎหมายฟอกเงินเว้นแต่บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นความผิดที่เกี่ยวพันกับคดีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติมิชอบก็ตีความกันไปก็เป็นปัญหาเรื่องการตีความอีกคือตามข่าวที่ออกมาณตอนนี้ฝั่งทนายของบิ๊กโจ๊กกำลังจะบอกว่ามันเป็นคดีที่มันเกี่ยวเนื่องกันก็ใช่ไหมคะมันก็เลยต้องเป็นอำนาจของปปช.มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรคะเพราะว่ามันปปช.ไม่ได้มีหน้าที่ความผิดฐานฟอกเงินแต่จะมาสอบฟอกเงินได้ไงคือย้อนกลับไปท่านผู้ชมคะคือคดีมินนี่เนี่ยที่ปปช.เป็นเจ้าภาพอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือ
ตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในความผิด 157 แล้วก็ 149 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็เรียก รับหรือยอมจะรับสิน ซึ่งอันนั้นเป็นหน้าที่ของปปชในการตรวจสอบแต่คดี BNK Master อันนั้นเนี่ยเป็นความผิดในคดีฟอกเงินนั่นก็เป็นความผิดเจ้าพนักงานเหมือนกันนะฮะแต่มาไอ้ที่ออกไปเนี่ยมันความผิดฐานฟอกเงินที่เขาดำเนินคดีนี่ฟอกเงินนะก็แสดงว่าตำรวจแล้วสึกว่าBNK Master จะเป็นคดีใหม่เป็นคดีใหม่แยกออกมาใช่แต่ต้องส่งปปชเช่นเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยคือสุดท้ายต้องส่งปปชเช่นเดียวกันคดีนู้นแต่ฟอกเงินเนี่ยไม่ต้องคือก็จะมีเจ้าพนักงานด้วยในส่วนที่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยต้องส่งไปให้ปปชความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะส่งปปชค่ะแต่ฟอกเงินมันไม่ใช่ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เพราะฉะนั้นในส่วนของฟอกเงินในมุมของคุณนิรุตมองว่าตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีได้มีอำนาจไม่ใช่มีสิทธิ์มีอำนาจเลย ที่จะดำเนินคดีได้ถ้าไม่มีอำนาจก็ทำแบบนี้เขาถอยนะติดคุกนะก็เท่าที่ตามข่าวเหมือนบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะมอบหมายให้ทนายความดำเนินคดีด้วยก็ดีเหมือนกันน่าจะดำเนินไปเลยจะได้ติดคุกทั้งสองฝ่ายได้หมดเลยไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กผิดหรือไม่ผิดนะโอเคเป็นเรื่องของการทำหน้าที่คือหมายถึงว่าในมุมครูวิรุธก็คือถ้าพนักงานสอบสวนทำผิดแล้วบิ๊กโจ๊กเห็นว่าทำผิดก็แจ้งความไปเลยก็ดำเนินคดีแล้วก็ความจริงก็ต้องปล่อยก็ทำไปนะแล้วก็ไปสู้ในชั้นศาลหรืออัยการก็ได้ว่าการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ทำให้พ้นความผิดไปด้วยซ้ำไปเลยนะเป็นการชนะในทางเทคนิคด้วยโดยไม่ต้องพูดถึงต่อสู้ในเรื่องข้อเท็จจริงทำผิดไม่ทำผิดแต่ว่าการสอบสวนไม่ชอบปล่อยเขาสอบไปดิในความเห็นผมนะไม่ใช่ออกมาเหมือนกับแบบหยุดนะคุณหยุดนะเพราะคุณทำผิดนะคิดว่าเขาจะหยุดเหรอก็ถ้าเขาจะทำถ้าเขาหยุดนี่ตำรวจแห่งชาตินี่ผมว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ